สวัสดีครับวันนี้เรามีคำถามน่าสนใจที่มาจากโลกออนไลน์นะครับคือมีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะการไปพูดคุยกับผู้หญิงในเชิงจีบนะครับอย่างเช่นถามว่าจีบได้ไหมหรือเป็นแฟนกันไหมอะไรแบบนี้มันจะเข้าข่ายเป็นอาบัติสังฆาทิเศษเลยหรือเปล่าอืมคำถามนี้นี่น่าสนใจมากนะคะ เพราะมันไปแตะเรื่องความเข้าใจในพระวินัยโดยตรงเลย โดยเฉพาะสิกขาบทที่3นะคะที่ว่าด้วยการพูดเกี้ยวพาราสีซึ่งอาบัติสังฆทิเศษนี่ถือว่าร้ายแรงนะคะรองมาจากปาราชิกเลย การจะแก้ไขได้นี่ต้องอาศัยสงฆ์ต้องเข้าปริวาสกรรมกันเลยทีเดียว ครับผมวันนี้เราก็เลยจะมาดูกันค่ะว่าขอบเขตจริงๆของสิกขาบทข้อนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วทำไมเรื่องแบบนี้ถึงสะท้อนความเข้าใจ หรืออาจจะความไม่เข้าใจในบทบาทของพระสงฆ์ได้อะนะคะน่าสนใจครับแล้วในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาก็มีคนแสดงความเห็นไว้น่าคิดเหมือนกันนะครับเขาบอกประมาณว่าถ้ามีความประพฤติอย่างนั้นแล้วจะบวชเป็นพระภิกษุทำไมอันนี้ก็เหมือนจะชี้ไปที่ความคาดหวังหรือความเข้าใจพื้นฐานเลยนะครับว่าพระควรจะเป็นยังไงใช่ค่ะประเด็นนั้นเชื่อมกันพอดีเลยค่ะเพราะการที่เกิดคำถามแบบนี้ขึ้นมามันก็อาจจะสะท้อนว่ายังมีความไม่เข้าใจในแก่นของการบวชจริงๆหรือสถานะเป็นพระอยู่ก็ได้นะคะคือก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าพระวินัยเนี่ยมีสิกขาบทหรือข้อปฏิบัติที่พระภิกษุต้องศึกษาแล้วก็ยึดถือนะคะสำหรับสิกขาบทที่3ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยค่ะการจะนับว่าเป็นอาบัติสังฆาทิเศษได้ก็ต่อเมื่อนะคะพระภิกษุไปพูดเกี้ยวผู้หญิงโดยที่คำพูดนั้นนะคะมีการกล่าวพาดพิงถึงทวารหนักหรือว่าจมักแล้วก็ทวารเบาหรือปัสสาวมักหรือว่ากล่าวพาดพิงถึงเรื่องเมถุนธรรมคือการร่วมประเวณีอย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ อ๋อหมายความว่าต้องมีคำพูดที่เจาะจงไปถึงเรื่องทางเพศเรื่องอวัยวะหรือเรื่องการร่วมเพศโดยตรงเลยใช่ค่ะต้องแบบนั้นเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นการพูดแค่ว่าจีบได้ไหมครับหรือเป็นแฟนกันไหมอย่างที่ในแหล่งข้อมูลยกมาอันนี้มันเข้าข่ายตามเงื่อนไขนั้นหรือยังครับแต่ประเด็นสำคัญมากๆที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำก็คือว่าถึงแม้จะไม่เป็นสังฆาทิเศษโดยตรงนะคะว่าจาแบบนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอยู่ดีค่ะกับสมณสารูปคือความเป็นพระ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าโลกวัชชะนะคะโลกวัชชะใช่ค่ะคือเป็นสิ่งที่ชาวโลกโดยทั่วไปเขาก็ติเตียนกันว่าไม่สมควรแล้วมันก็อาจจะเป็นช่องทางเป็นประตูนำไปสู่การล่วงละเมิดสิกขาบทที่วันหนักขึ้นไปอีกได้ในอนาคตนะคะ อ๋อเข้าใจประเด็นเรื่องความไม่เหมาะสมแล้วครับถึงแม้โทษอาจจะยังไม่ถึงขั้นสังฆาทิเศษแต่มันก็ไม่ควรอย่างยิ่งทีนี้มันก็น่าคิดต่อนะครับว่าจากมุมมองของแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยการที่พระรูปนั้นเกิดความสงสัยเรื่องนี้ขึ้นมามันสะท้อนปัญหาอะไรที่มันใหญ่กว่าแค่ความไม่รู้เรื่องวินัยข้อนี้ข้อเดียวหรือเปล่าครับเป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ คือแหล่งข้อมูลก็ชี้ไปทางนั้นนะคะว่าการกระทำหรือแม้แต่แค่คำพูดที่จะพูดแบบนั้นนะคะมันแสดงถึงการขาดความเข้าใจในเป้าหมาย หรือธรรมชาติของการบวชซึ่งจริงๆแล้วการบวชคือการมุ่งขัดเกลากิเลสใช่ไหมคะ ครับผม เพราะฉะนั้นการศึกษาพระวินัยอย่างท่องแท้เนี่ยจึงสำคัญมากไม่ใช่แค่ท่องจำว่าห้ามอะไรบ้างแต่ต้องเข้าใจถึงเจตนารมณ์จริงๆของแต่ละข้อเพื่อที่เราจะได้ละเว้นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกระบุเป็นอาบัติข้อไหนหรือไม่ก็จามแล้วก็มุ่งประพฤติแต่ในสิ่งที่มันสอดคล้องกับเพศภาวะของตัวเองจริงๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้นะครับว่าแม้คำพูดจีบทั่วๆไปแบบในคำถามตั้งต้นเนี่ยจะยังไม่เท่าข่ายสังฆาทิเศษสิกขาบทที่3โดยตรงแต่วาจาแบบนั้นก็ไม่สมควรอย่างยิ่งอยู่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นโทษได้เหมือนกันซึ่งมันก็ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องศึกษาพระวินัยให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งจริงตามพระธรรมวินัยคำนี้ทำให้เราเห็นภาพเลยว่าการเป็นพระภิกษุมันไม่ใช่แค่การหลบเลี่ยงไม่ทำผิดตามสิกขาบทที่ระบุไว้เท่านั้นนะคะแต่มันยังรวมถึงการสำรวมกายวาจาใจอยู่ตลอดเวลาเพื่อรักษาความดีงามแล้วก็รักษาศรัทธาเอาไว้ด้วยคือเจตนารมณ์จริงๆของพระวินัยก็คือการสำรวมทั้งหมดเลยไม่ให้มันไหลไปในทางโลกียวิสัยนะคะ นั่นสินะครับการพิจารณาความละเอียดอ่อนของพระวินัยแล้วก็ความสำคัญของการสำรวมอย่างที่เราคุยกันจากแหล่งข้อมูลครั้งนี้ก็น่าจะชวนให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดตามไปด้วยนะครับว่าการรักษาความงดงามตามพระธรรมวินัยในชีวิตประจำวันของพระภิกษุหรือบรรพชิตเนี่ย
แท้จริงแล้วมันมีความหมายครอบคลุมไปถึงสิ่งไหนได้อีกบ้าง ที่อาจจะนอกเหนือไปจากการหลีกเลี่ยงอาบัติข้อต่างๆ ที่มีชื่อเรียกมีการระบุโทษไว้ชัดเจนแล้วนะครับ